ipinadayo sa Thailand para ipalamon sa kanilang pambatong boksingero. Subalit, hindi nila alam na halimaw pala itong ating kababayan.โอ้ยอันตรายครับเวียงไปเวียงมาอันตรายครับสแตมเขาต่อยทั้งไหล่ทิ้งทั้งตัวนะครับโอ้ยครับหรือเปล่าครับทางด้านของแสงอนันต์ ขวายังตกนะครับเมื่อสักครู่ขวาตกแล้วดูแลโดนเข้าไปทำเกิดประการนะฮะเขาขู่นะครับเป็นลักษณะขู่ของเบอร์วิลล่าดูนะครับ Sa ating kababayan. ทำท่าจะเมาแล้วครับโอ้ยุ่งนะครับอย่างนี้สถานการณ์อย่างนี้ลำบากครับต้องบล็อกครับโอ้บล็อกประสบการณ์อ้าวสวนมาโดนครับโอ้โหต้องบล็อกก่อนครับ Noong napadayo buwan ng Setyembre ang Pinoy na si Jay Sever Absidy na tubong Bukidnon, napili ito upang ipaghiganti ang ating 5 Pinoy na tinugis nitong Thailand prospect sa kanyang bansang sinilangan. Ito na ang pang-anim na pagdepensa ng Thailander para sa titulong WBA Asia Flyweight Belt. Ginanap ang laban na ito sa teritoryo ng kalaban at talagang nais pagtulungan dito ang ating kababayan, hindi lang sa puntos pati na rin sa nasabing referee sa laban. Subalit ang kanilang inimbita sa kanilang teritoryo ay isa palang boksingero na gugulat sa kanilang lahat. May kartada si kabayan na 15 wins, 8 losses with 10 knockouts. Habang ang Thai naman na si Yutana Kaensa ay may kartada na 20 wins, 2 losses with 8 knockouts. เลยครับเอาละครับไม่ใช่งานหมอเสงครับที่ให้การสนับสนุนสิทธิ์หมอเสงตรงเกิด At malakas sa mga patama ni kabayan para sa umpisa ng unang round. ผิดซองนะครับคุณยายทัศน์วันนี้โอ้ยนี่นะครับมาแล้วต้องระวังครับซ้ายตรงเวียนครับลายจะเฉียบเหมือนกันเซเดนี่เราต้องรัดกุมนะครับต้องรัดกุมแล้วนะครับโอ้ยได้ครับโอ้ยมาแรงนั่นนะครับดูครับอีกนะครับมาอีกชุดแล้วเซเดนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับโอ้โหเลยจากมาทิตตักนี่เอาครับคัดมาสวยๆนะครับทีมงานตัดต่อเอาครับได้ดูดีแน่ครับเขาเปิดใส่เราแล้วนะครับต่างคนต่างเวียงไม่โดนโอ้ยต่อยหน้าดูมากเลยครับเย็บเซเดเอาแล้วครับโดนเลี้ยงเตะโอ้ยนี่ท่านเย็บกระแทกนี่ไม่มีเบาๆเลยนะครับทางด้านการดึงตีเอา2 รายนี้มารวมหนักก็จริงแต่ว่าเขาชักเร็วกว่าเราครับนี่ครับทำได้ดีครับนี่โดนแล้วครับเราโดนแล้วนะครับโอ้ยอันตรายครับเพียงไปเพียงมาอันตรายครับสแตมเขาต่อยทั้งไหล่ทิ้งทั้งตัวนะครับบล็อกให้ดีครับโอ้ยสุดเลยครับเรียบร้อยครับโอ้อะไรเกิดขึ้นครับโดนจนได้ครับนี่ครับ4นี่ครับ5 6 7โอ้โห90เลยครับโอ้โหดูครับแลกกันไปจังหวะเราไปติดเชือกนะดูครับดีใจครับ Isa lang ang ibig sabihin ng ating pambato. Ayaw niya na mauwi sa puntusan ng laban at sa ganon, hindi masayang ang kanyang pagdayo at maibawi na rin ang ating mga Pinoy na tinalo nitong Thailander. Kung merong record ang isang boksingero na aabot sa 37 na talo at ang makakalaban mo pa ay isa pang undefeated boxer, talaga maisasagi sa isipan mo na dihado ka, lalo na kapag ikaw ay nasa teritoryo pa ng iyong kalaban. Malamang sa malamang ay kailangan mong ma-knockout ang iyong kalaban. Ganito ang naging senaryo ng ating pambato na pinagbibidahan ng Pinoy na si Edison Camatis Beruela kontra sa Thai boxer na si Teranan Matsali na wala pang kabahid-bahid na pagkatalo. Kung titignan mo ang kanilang kartada, meron 19 na panalo ang Thai boxer at 7 dito ay tinapos niya via knockout. Samantalang ang ating kababayan ay pinagtatawanan dahil sa kartada nito na 15 na panalo at meron 37 na talo. Isama mo pa dyan ang kanyang edad na 34 na malayong malayo sa edad na 18 anyos na Thai boxer. นะครับแล้วก็คุณอาคมสิทธิ์ การเตรียมตัวเพื่อชิงแชมป์ ก็เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ที่มี กันได้รวมทั้งประธานจัดการแข่งขันและดรไทยแข็งทั้งนั้นนะครับ ผ่านแล้วครับ การที่แสงลงว่องประเสริฐการบริษัทนักกีฬา หัวหน้าช่อง7 สีนะครับขณะนี้ยุดมากดยนต์บางหนึ่งอ้าวแล้วครับ ครั้งนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าเป็นนัก ในทางการอันนี้กิน4-5 เม็ดนี่เสียงดังฟังชัดเลยครับนี่ออกมาสวยงาม
เข็มขัดเส้นแรกของปีนี้เรียนแค่ม .6 นะฮะสูงระวังนะครับ ทางด้านของแสงอนันต์หยุดไม่ได้ครับอย่าประหยัดเลยนะครับ เราได้เห็นหมัดขวาโอ้ซ้ายนั่นนะครับโอ้มาซัดประสบการณ์นั้นลดความเป็นรองครับได้ความสด Dumating ang ikalawang round nang patahimikin ni Beruela ang maingay na kababayan ng Thai boxer matapos kumonekta ang magandang kaliwa ng Pinoy sa baba ng kanyang kalaban. At tila gusto nang tapusin dito ng ating Pinoy ang mayabang na Thai boxer. หลังมาเนี่ยนักมวยไทยนี่ย่ำแย่ตลอดล็อกไม่อยู่เลยครับล็อกซ้ายไม่อ ว่า ยู่ จะตกใจหรือเปล่าครับทางด้านของแสงอนันต์ ขวายังตกครับเมื่อสักครู่ขวาตกแล้วโดนเลยครับ หาไม่ได้หรือเปล่าโดนไปหนึ่งนับมาโดนซ้ายอีกแล้วครับ เชื่อว่าสตาร์โค้ชทีมงานคงเตรียมแผนแก้แล้วนะครับขวาตกดูครับขวาตกจะโดนนะครับเขาออกหมัดได้เร็วกว่า เลยครับยก Ng takot sa Pinoy. Matapos kasi nitong iwasan na lang ang mga binabatong suntok ni Beruela. ได้โอ้โหดูครับสองตุ้มเลยครับกระตุ้นให้แสงอนันต์นั้นออกบัตรได้มากขึ้น รุกได้แต่ว่าระบบการป้องกันตัวของแสงอนันต์เองก็ยังหลวมครับโดนซ้ายอีกแล้ว แม่น ตีมาหรือยังอะไรอยู่แล้วครับโอ้ โอ้โหซ้ายแม่นนะครับเดียวกันจะโดนอีกนี่ครับเขาซ้ายมาจากตลอด ของเรา น้อยนะครับแล้วมาอีกแล้วต้องสวนบ้างครับต้องสวนบ้างครับโอ้ตรงนี้โดนซ้ายไหลหมัดครับ กันต่อนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรสนใจเชียร์แสงอนันต์เลยครับ Ang umano'y na Pinoy na Yamado simula umpisa ay sumasayaw na lamang sa laban. กวนแล้วครับคุณสันชัย ดูแลโดนเขาไปทำแก่ประการนะฮะเขาขู่นะครับเป็นลักษณะขู่ของเบอร์วิลล่าดูเลยครับ โอ้ ต้องสวน น่าสนใจช่วยแสงอนันต์ อย่างนี้เราดีขึ้นครับ Isang over left hand ang tumapos sa undefeated Thai boxer. At kitang napuruhan ito. Talagang hindi dapat ginagawang basihan. Kung ang makakalaban mo ay marami ng talo, ay dapat mo pa rin itong paghandaan at pag-aralan. โขกครับโอ้โหการซ้ายไม่อยู่ครับดูครับซ้ายตกพอดีนะครับเมื่อสักครู่ขวาตกครับโดนซ้ายเลยครับนี่แหละครับอย่างที่บอกครับแม่โดนเต็มครับมันนี่โดนเต็ม Sino nga ba ang mag-aakala na ang maraming talo na Pinoy ay magbibigay bangungot sa kanyang kalaban? Ang tipong tune-up fight lamang para sa kanilang boksingero ay nagbigay ng unang talo sa kanilang pambato. วันนี้นะครับพบกับคาราวาน CPF นะครับสินค้าราคาพิเศษ Halos maglumpasay ang pamilya ng kilalang Thai superstar matapos nilang masaksiyang maligo ng suntok ito sa ating kababayan. ทำท่าจะเมาแล้วครับโอ้ยุ่งแล้วครับอย่างนี้สถานการณ์อย่างนี้ลำบากครับต้องบล็อกโอ้บล็อกประสบการณ์อ้าวสวนมาโดนครับโอ้โหต้องบล็อกก่อนครับ Ang madalas kutyain na payat at lalambot-lambot at hindi kaya magpataob ng kalaban ay siya palang kilabot at napakahusay kung lumaban sa ibabaw ng lona. Noong napalaban sa Macau itong ating kababayan na si Gistoni Autida kontra sa napakatinik na manlalarong Chinese boxer, ang balak sanang pagkaisaan sa desisyon ng ating kababayan ay tila napurnada dahil sa pagtunog pa lang ng bell ay walang tigil na nitong inupakan ang kanyang kalaban. Kaya naman dahil sa impresibong pagkapanalo at bango ng pangalan ng ating kababayan ay muli itong naisabak sa nooy kampiyon na hawak ang WBA Asia Bantamweight Division na si Nata Pueng. Kaya naman panoorin natin muli ang kanilang laban mga bossing. Kapaan muna ang dalawang manlalaro at palitan ng mga ilang kombinasyon. อำเภอครับคณะการผู้ชี้ขาดบนเวทีของทวินสเปเชียลครับที่มอบให้ก็มีหลาย ๆ ท่านเลยนะครับชัยพัชคุณจากกิวเจิ้งในมาราธอนไฮลักลีโวและคลาวานซิ่งจำกัดพร้อมด้วยบริษัทโตโยต้าเคมาที่วิกสังกะสีลุมพินีสร้างบัวขาวขึ้นมาไปหลายรูปแบบครับทั้งที่หลากหลายตามมานี่คือต้นตำรับ Magaganda ang patama ni Kabayan pagsapit na ikalawang round at nagiging agresibo na ito sa laban. ให้คะแนนของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจัดไว้ 5 สนามนี่เป็นสนามที่ 2 ครับมีอย่างนี้ครับมีคาราวานสินค้าถูกในคอบานแม่บ้านในช้อปปิ้งกันเอาลำบนเวทีครับราชสักดิ์นั้นกระดูกในรูปแบบมวยอาชีพน้อยนะครับคุณสิทธิพงศ์โอ้ยแล้วเขามาเต็มสูตรเต็มหนังด้วยวันนี้กะเอาเข็มขัดกลับบ้านครับต้องตอนนี้ต้องคุมเกมให้ได้ครับราชสักดิ์ดูเลยครับดูทีเดียวครับ8
พระน็อก3นะครับ โอ้โห โดนออทิด้าราชสักดิ์ยังไงครับ ยาวกว่าเรานะครับ ยาวกว่าเรา โอ้รับนี่อันตรายครับมาตรงนี้ครับ ปืนนี่นะครับปืนแล้วนะครับ เริ่มจะปืน โดนสีข้างโดนขมับโดนพัดดอกไม้เหมือนหลายๆดอกอังสักลุยแล้ว โอ้ยซ้ายโดนมาถึงตรงนี้ครับเอาครับบวกครับ โดนดีนะครับเราไป เราตากับสิทธิ์ดีครับแต่อาจารย์มวยมันให้แฟน ครับดอกเบี้ย 1.39%ประกันภัยชั้น 1 จองได้ที่โตโยต้าพิพา นี่นะครับพบกับคาราวาน CPF นะครับสินค้าราคาพิเศษนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์เชรุ21แห่งนะครับอันนี้17แห่ง พื้นที่ ที่มือครับทีมงานครับโดนอีกแล้วครับ 1-2 ขวาบวกอู้ หวังจะเข้าเขามีผู้ซ้ายก็ต้องระวังด้วยนะครับเขาสูงกว่าเขายาวกว่า ยอมรับเลยครับแต่ชกจากฟิลิปปินส์นี่รูปร่างสถานการณ์ดูสิว่าแหมอาจจะเป็นแชมป์โลกแหมมันไม่ง่ายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับอาศัยหัวใจสิงยาวครับอาศัยกระดูกมวยไทยติดลำตัวชาติจังหวัดมหาสารคามครับแหมตอนนี้เสียงเชียร์ครับเสียงเชียร์จากพี่น้องจังหวัดสงขลาโอ้ดังกระหึ่มเลยทีเดียวโดนท้องไม่มีปัญหาครับฟิลิปปินส์โดนหน้าทนได้ยังมีสวนวีโต้กระเด็นออกไปแล้ว ยกนี้สนุกแล้วคุณขจรศักดิ์สักดาพงษารุ่ ลุ้นกันต่อนะครับ วันนี้ที่สุราษฎร์ธานีไทยเวลา 18 นาฬิกาครับกับผู้ที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดสงขลาแล้วครับรวมถึงไก่ย่าง5 ดาว แล้วก็อาหารสินค้าราคาพิเศษอีกมากมายเลยทีเดียวเรียนเชิญครับเอาครับต้องใช้ความอดทนสูงๆครับราชสักดิ์มุดใต้ท้องแขนเล่นไหลเล่นแอลห้ามแช่ดูผลงาน ปลายยกลำตัวต่อยชายโครงดีนะครับนี่ครับหัดซ้ายกระแทกได้ผล แต่ว่าหัวใจนี่พองโตครับ โอ้ซ้ายถอยออกไปแล้วแม่ ชายต้องระวัง เอาครับ แลกกันแล้วครับแลกกันแล้ว จากมหาสารคามกระโหลกไฟอันตรายอยู่นะครับออกถึงตัวนะถือเฉียงราชสักดิ์คนเดียวเลยจากคู่นี้ชิงชนะเลิศมวยมาแล้วครับคู่นี้แหมราชสักดิ์ครับราชสักดิ์ต่อยแม่นมากขณะที่เราเปิดเกมรุก บริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดบริษัทแสงไทยบันเทิง Grabe talaga ang kamo nitong si Kabayan kapag uminit na ay paniguradong tapos ka. ครับเรียกว่าวิเชียรสมภพรุ่งโลกคุณโมอามีนาครับมาสอนกิจการพิเศษ ยับรบกวนแล้วต่อยสัตว์พอต่อยนั้นออธิดาที่ครับ แหม่แก่ซ้ายไม่ตกครับโดนทุกทีครับซ้ายของนักชกฟิลิปปินส์รายนี้ โอ้โหโดนครับโอ้ยทุกซ้ายแล้วทำท่าจะเมาแล้วครับ โอ้ยุ่งแล้วครับอย่างนี้สถานการณ์อย่างนี้ลำบากนะครับ ต้องบล็อกครับ โอ้ ต้องบล็อกประสบการณ์ อ้าวสวนมาโดนครับ โอ้โหต้องบล็อกก่อนครับไม่บล็อกก็ต้องบล็อกน่าจะสั่งเหมือนกัน แหม่ขานี่พันเป็นเลข 8แล้วนะครับดูครับโอ้ดูครับ เนี่ย ซ้ายหน้านี่แก้ไม่ตกจริงๆครับมาอีกแล้วครับหัวทิ่มหัวต่ำ ยังมึนอยู่นะครับ เรายังมึนอยู่นี่แหละครับด้วยครับเสียงสัญญาณ10 วินาทีดังขึ้นมาแล้ว โอ้ยกนี้เราโดนครับ ต้องยอมรับว่าได้โดยคุณชัยพัฒน์มหาวรสิทธิคุณครับผู้บริหารตลาดแกลนด์อยุธยาและเดอะโซไซตี้รีสอร์ทอยุธยา ครับไปดูเพชรบางกอกกับพงศิริแล้วก็เพชรสันนะครับ ศึกสอยิงเจริญการช่างบวกไปกันเยอะ โอ้โหแต่ว่าบนเวทีสถานการณ์ยังพลิกกลับมาได้หรือเปล่านะดูสิว่าหน้าซ้ายแยบซ้ายหน้าของเขานี่น่ากลัวครับสงขลาผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดก็มีโปรโมชั่นหน้าคณะอุตสาหกรรมเกษตรมอครับเฉพาะกับคาราวาน CPF สินค้าทีสถานการณ์นักชกชาวไทยตอนนี้โอ้ยการดีๆนะครับการไม่ดีๆไม่ต้องตกอย่างต้องยอมรับยาวด้วยนะครับแล้วก็รู้วิธีการต่อยแม่นด้วยเอาครับอาศัยกระดูกมวยไทยครับแล้วราชสักดิ์มาแล้วเดินอย่างเดียวถอยไม่ได้ถอยแล้วตกทะเลสงขลาติดทะเลถอยไม่ได้อย่าเปิดโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับรางวัลอยู่แล้วนะครับทองคำ10 บาทได้อย่าเปล่าโดยแล้วแหลกขึ้นมาเหมือนกันครับราชสักดิ์มาหัวใจครับ ๆดีขึ้นนะครับ คุณชูชีพด้วยนะคุณชูชีพมีรางวัลด้วยนี่โอ้โหอุ้ยเสียวไส้มาหมดยก บริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดบริษัทขายยาเป็นภาคจำกัด ต้องขอบคุณนะครับคาราวาน CPF ที่สินค้าราคาพิเศษด้วยนะครับโดยสักดิ์นักชกจากโกศลพิสัยมหาสารคามกระดูกในรูปแบบอาชีพอาจจะน้อยหน่อยไทยเยอะอาศัยความทนทานชนกันไปอย่าเปิดมาแฟนๆบอกได้อย่าเปิด ต้องสิงห์นะครับ
หรือว่าต้องสวมหัวใจสิงสู้ครับ โอ้สิงครับแหมแล้วก่อนชกแหมโตโยต้าเคมอสหัวใจไอ้หนุ่มกันตึงเองถอยแล้วตกทะเลครับต้องเดินต่อยล่างก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นบน เกิดขึ้นสิงห์เชียร์มีสูตรหนึ่ง แชมป์นี่ว่ายากแล้วครับการป้องกันแชมป์นี่ไม่ใช่ได้ครับ ในการป้องกันแชมป์ทั้งทีมได้ครับถอยไม่ดีนะครับถอยไม่ดีครับที่ในหนึ่งประแรกเราจะมีรองแก้วนาโนสารสกัดอินทรีย์เอ้าโอ้โหโดนแล้วครับนับเลยครับ4แล้ว5 Pagtunog pa lang ng bell mga bossing ay bagsak na agad itong Thai champion sa ilang kombinasyon na pinakawalan ni Kabayan. ซึมๆอยู่นะครับก่อนยกเราโดนซะก่อน จะฟื้นหรือเปล่าครับสเตะของราชสันโอ้โหดูครับตกที่นั่งลำบากเลยครับนาทีนี้โดนไป1 นัดแล้วเป็นต้นยกโดยเรียบร้อยครับกรรมการเฉลิมโบกมือเลย ค ค รั รั บบ นะครับเสียแชมป์เลยครับ Dito nga ay itinigil na ng referee ang laban at panalo ang ating kababayan na si Justoni Autida via 8th round knockout. มาได้2-3 ยก โอกาสนี้ขอได้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา Kung isa ka sa mga nagkagusto sa ating tampok ngayon, ay malaya kang kalembangin ng kampana upang makasama kita sa panonood ng mga laban ng ating mga Pinoy boxer.